สวัสดีค่ะมาพบกับครูนุนนี่วรินทร์ จรัสสิริกุลชัยใน Software Talks New ค่ะมาตามข่าวกระแส IT เทคโนโลยีระดับโลกกันนะคะแล้วก็เทรนด์ต่างๆทั่วโลกค่ะสำหรับในวันนี้ครูนุนนี่เริ่มด้วยข่าว TikTok ก่อนเลยนะคะตอนนี้ค่ะ TikTok เริ่มทดสอบฟีเจอร์การแสดงผล Google Search นะคะบนแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะหลังตอนนี้ TikTok กลายเป็น Search Engine ของคนยุคใหม่ไปแล้วค่ะ TikTok เริ่มทดสอบฟีเจอร์การแสดงผล Google Search บนแอป TikTok ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้จะถูกพบโดยนักวิจัยชื่อดังนะคะราดูออนเซสคูค่ะที่ได้โพสต์บน X นะคะหรือว่า Twitter นั่นเองค่ะว่า TikTok Search ได้แสดงผลการค้นหาลิงก์ภายนอกของ Google Search ค่ะทั้งนี้โฆษกของ TikTok ได้ยืนยันกับ Business Insider แล้วว่าฟีเจอร์ Google Search นี้กำลังอยู่ในช่วงของการทดสอบในบางประเทศนะคะและเมื่อช่วงที่ผ่านมาค่ะ The Verge ค่ะได้รายงานว่า TikTok ก็กำลังทดสอบการแสดงผลบนวิกิพีเดียในช่องการค้นหาเช่นเดียวกันค่ะและถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะจะเป็นเพียงการทดสอบผลการแสดงผล Google Search แต่อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ Gen Z นะคะกว่า 40% ค่ะตอนนี้หันมาใช้ TikTok และ Instagram ในการค้นหาแทน Google Search เรียบร้อยแล้วนะคะและ Google Map ด้วยค่ะซึ่งนับเป็นตัวเลขที่สูงและเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ค่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่การใช้ Search Engine ยุคใหม่ไปแล้วนะคะ Google น่าจะมีหนาวร้อนๆกันบ้างค่ะMicrosoft List ค่ะแอปติดตามจัดระเบียบงานเปิดใช้งานฟรีทั้ง iOS และ Android ค่ะ Microsoft List แอปติดตามจัดระเบียบงานนะคะเปิดตัวในปี 2020 ค่ะซึ่งสามารถใช้งานได้เฉพาะลูกค้าบัญชีธุรกิจองค์กรเท่านั้นแต่ปัจจุบัน Microsoft ค่ะได้ขยายการใช้งานสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะที่มีบัญชี Microsoft สามารถดาวน์โหลดฟรีค่ะทั้ง iOS Android และบนเว็บไซต์ค่ะ Microsoft List นะคะเป็นแอปสำหรับติดตามค่ะการจัดระเบียบงานต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะเช่นการจัดหมวดรายการซื้อของเข้าบ้านนะคะบันทึกค่าใช้จ่ายและจดไอเดียต่างๆค่ะตลอดจนติดตามสถานะล่าสุดนะคะสามารถแชร์ให้ได้ทั้งกับตัวเองเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวนะคะเพื่ออัปเดตข้อมูลระหว่างกันได้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์มากๆนะคะลองไปเล่นดูนะคะศิลปิน AI รายแรกของโลกค่ะที่ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง Warner Music ค่ะนี่อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะของวงการเพลงค่ะหลายคนอาจจะรู้จักกันมาแล้วนะคะกับอัลวินนะคะหรือว่า The Chipmunks ค่ะไปจนถึงนะคะ The Godzilla นะคะแล้วก็ฮัตสึเนะมิคุนะคะวงการเพลงก็ถือว่าเป็นวงการแรกๆที่ทำให้เราได้คุ้นเคยกับศิลปิน AI ค่ะหรือว่าศิลปินเสมือนจริงนั่นเองนะคะและได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินเช่นเดียวกันกับมนุษย์ด้วยนะคะมีการจัดคอนเสิร์ตในรูปแบบของโฮโลแกรมค่ะอีกทั้งยังเคยได้รับรางวัล Grammy Award ด้วยนะคะดังนั้นค่ะนูริอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงถูกสร้างโดยยอร์กซูเบอร์นะคะนักออกแบบชาวเยอรมันปัจจุบันก็มีผู้ติดตามนะคะใน Instagram มากกว่า400,000 บัญชีค่ะและได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง Warner Music นะคะในฐานะศิลปิน AI คนแรกค่ะร่วมกับ Ed Sheeran นะคะแล้วก็ Dua Lipa ค่ะ Cardi B และ Al Nico ค่ะนอกจากนี้นะคะนูริยังเคยร่วมงานกับแบรนด์ดังอย่าง Balenciaga นะคะ Dior ค่ะ Valentino รวมถึงปรากฏตัวในโฆษณาเครื่องสำอางของ Kim Kardashian มาแล้วนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะนูริกลายเป็น AI Pop Star เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็เรียกได้ว่ามีคู่แข่งนะคะหรือว่ามีสตาร์ดวงใหม่เป็น AI เรียบร้อยแล้วนะคะในโลกยุคนี้ของเราตอนนี้ค่ะมิสเตอร์บีทนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะถูกปลอมใบหน้าด้วย Deepfake นะคะหลอกลวงแจก iPhone ค่ะมิสเตอร์บีทนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากถึง188 ล้านคนนะคะได้แชร์คลิปที่ถูกปลอมแปลงใบหน้าด้วย AI Deepfake นะคะบน X หรือ Twitter ค่ะพร้อมกับตั้งคำถามว่าโซเชียลมีเดียพร้อมรับมือกับ Deepfake เหล่านี้หรือไม่นะคะโดยทวีตของ Mr. Beast นะคะมีผู้เข้าชมมากกว่า28 ล้านครั้งค่ะโดยคลิปโฆษณาที่ Mr. Beast ถูกปลอมแปลงใบหน้าปรากฏอยู่ใน TikTok ค่ะซึ่งเนื้อหาในคลิปเป็นโฆษณาชวนเชื่อในการแจก
iPhone 15 แลกกับเงิน$2นะคะแน่นอนว่ามีหลายคนที่หลงเชื่อค่ะเพราะก่อนหน้านี้ MrBeast ก็เคยทำคลิปแจกรถยนต์บ้านเงินสดรวมถึงแจก iPhone ในช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมานะคะและถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวจะถูกลบออกจาก TikTok ไปแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีทอมแฮงค์นะคะก็ออกมาเตือนผ่าน Instagram ค่ะว่าให้ระวังโฆษณาประเภท AI Deepfakes นะคะที่ใช้หน้าของเขาโปรโมททันตกรรมอีกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าอันตรายมาในรูปแบบใหม่นะคะเอาหน้าของคนดังนะคะมาใส่แอปพลิเคชัน Deepfake แล้วก็ไปหลอกลวงค่ะก็ต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะคะประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะในส่วนของ Cloudflare ค่ะตอนนี้เปิดตัวชุด AI แพลตฟอร์มนะคะช่วยให้องค์กรสามารถสร้างและใช้งาน AI ได้รวดเร็วค่ะ Cloudflare ค่ะเปิดตัวชุด AI แพลตฟอร์มใหม่นะคะที่ออกแบบมาสำหรับนักพัฒนาในองค์กรเพื่อสร้าง AI แอปพลิเคชันค่ะให้เริ่มต้นใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะคะนอกจากนี้ยังรองรับการขยายขนาดได้ผ่านการใช้งาน Cloudflare Network ค่ะโดยโซลูชันแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกคือ Worker AI ค่ะช่วยให้นักพัฒนาสามารถนำโมเดล AI นะคะมาทำงานบน Cloudflare Global Network ได้ค่ะโดย Cloudflare จะให้บริการ Infrastructure นะคะที่มาพร้อมกับ GPU นะคะเพื่อใช้เร่งความเร็วในกระบวนการทำ AI Interface ค่ะพร้อมทั้งมีในเรื่องของเครื่องมือช่วยในการทำ Command นะคะมาอย่างครบครันค่ะปัจจุบันนะคะมีระบบโมเดลแคตตาล็อกนะคะให้สามารถเลือกโมเดลที่ต้องการใช้งานได้ค่ะเช่น LLM นะคะ Speech to Text ค่ะ Image Classification นะคะแล้วก็ Sentiment Analysis ค่ะสำหรับ Vectorize นะคะระบบ Vector Database สำหรับการสร้าง Full Stack นะคะ AI Application ช่วยในการทำIndexing ค่ะข้อมูลที่ได้จากโมเดลนะคะบน Workers AI ค่ะรองรับการทำ Query นะคะหรือว่าการเก็บข้อมูลลงบนระบบ R2 นะคะระบบ Object Storage ค่ะจุดเด่นคือการทำงานบน Cloudflare Global Network ทำให้ข้อมูลจะถูกเก็บอยู่ใกล้กับผู้ใช้งานมากที่สุดค่ะช่วยลดในเรื่องของ latency ระหว่างการทำ inference นะคะ AI Gateway ทำหน้าที่เป็น Gateway สำหรับการเรียกใช้งาน AI ค่ะช่วยให้นักพัฒนาสามารถตรวจสอบภาพรวมการทำงานได้ค่ะเช่นจำนวน request จำนวนผู้ใช้งานนะคะค่าใช้จ่ายของแอปพลิเคชันค่ะและระยะเวลานะคะของแต่ละ request ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังรองรับการ caching นะคะแล้วก็การทำRate Limited นะคะแล้วก็ทราฟฟิกของการใช้งาน AI ในองค์กรได้อีกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะของทางฝั่ง Cloudflare นะคะที่ทำให้มีการพัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์มค่ะสำหรับใครนะคะที่มีเวลานะคะในช่วงปลายเดือนตุลานี้ค่ะสามารถเข้าไปร่วมงาน Webinar Data นะคะ Observability by IBM Data Band ค่ะ Deliver นะคะ Reliable ค่ะ and Trustworthy Data ค่ะสามารถเรียนรู้โซลูชัน IBM Data Band นะคะหรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของการสังเกตติดตาม Data Pipeline และ Warehouse ในองค์กรเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้รวดเร็วค่ะด้วย IBM Data Band นะคะที่ใช้ความสามารถในการทำ Data Observability นะคะ Solution ช่วยให้องค์กรสามารถใช้งานข้อมูลที่มีความถูกต้องและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะโดยใช้ความสามารถในการเฝ้าสังเกตข้อมูลลักษณะที่เป็นแบบ proactive ค่ะในการติดตามข้อมูลตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมข้อมูลนะคะไปจนถึงการนำข้อมูลไปใช้งานก็ช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับข้อมูลได้ค่ะโดยงานเว็บบินาร์นี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเป็นการเข้าไปสัมมนาออนไลน์นะคะสามารถที่จะสแกน QR code ด้านล่างนี้เพื่อเข้าร่วมงานได้เลยนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้ง QR code ไว้ให้ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ลากันไปแล้วค่ะมาติดตามข่าวสารเทคโนโลยีระดับโลกใน Software Talks News ใน EP หน้าค่ะขอบคุณค่ะ